วัสดีครับเสียงบอยสายล่าครับผมพบกับเสียงบอยสายล่าอีกเช่นเคยครับวันนี้ออกหมายครับออกหมายหายิงปลาครับมาไกลครับมาทางจังหวัดหนองบัวลำพูครับอ่างเก็บน้ำผาวังครับมากระผาตัวยาวครับระยะยิงไกลนิดนึงครับเริ่มมีแดดครับตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงกว่าครับไปครับติดตามรับชมกันครับผมวันนี้จะหมานไหมมันจะมีแต้มไหมไปติดตามรับชมกันครับผมมีของมาล่อครับน้ำแดงหมูครับไปครับติดตามรับชมครับผมหน้าพามได้วิ่งครับผ่านได้วิ่งขึ้นมาดำปลาครับ
ปลาช่อนเห็นไหมโยนเลยเอาละครับคำแล้วครับมาวันนี้ก็เจอปลา2 ตัวครับปลาชะโดตัว2 ตัวยิงโบโดนตัวนึงแล้วก็บหันได้ยิงครับนี่ครับสภาพใหม่ข้างหลังนะครับใหม่สวยครับแต่บ่ค่อยมีตัวครับวันนี้ก็แห้วครับมาไกลแต่บ่ได้ตัวครับนี่ครับหมายกำลังสวยเลยครับอ่างเก็บน้ำผาวังครับหนองบัวลำพูครับนี่ครับมีคลิปบรรยากาศมาฝากครับก็ชมบรรยากาศกันไปกันแล้วกันครับมือนี้แห้วครับมือหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผมนี่ครับเสียงบอยสายล่าลาไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ